อยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้หรือว่าคอนเทนต์ที่สาธิตความเชี่ยวชาญบางอย่างซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ความไว้วางใจจากลูกค้าได้ดีสุดๆเลยนะครับเพราะว่าแทนที่จะเน้นการขายแต่ว่าคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยกลับมุ่งเน้นการให้ความรู้การสร้างความมั่นใจหรือว่าโชว์ศักยภาพบางอย่างหรือว่าตัวตนของแบรนด์และแน่นอนว่าเมื่อเราสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้สูงแล้วเนี่ยโอกาสในการซื้อมันก็จะมีสูงตามไปด้วยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้เนี่ยมันสำคัญยังไงกับแบรนด์นะครับตัวคอนเทนต์ให้ความรู้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่มุ่งไปที่การให้ข้อมูลหรือว่าการสร้างความเข้าใจหรือว่าอธิบายเทคนิคอะไรบางอย่างให้ผู้ชมหรือว่าผู้อ่านเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือว่าเข้าใจได้จริงจุดประสงค์ของมันก็เลยเป็นการสร้างคุณค่าเพื่อให้คนจดจำแบรนด์ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายนั้นๆหรือว่าอุตสาหกรรมนั้นๆนั่นเองครับและทีนี้เมื่อแบรนด์สามารถนำความรู้หรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยนำมาถ่ายทอดแล้วก็กลายเป็นประโยชน์รวมถึงน่าเชื่อถือเนี่ยคนก็จะเริ่มไว้วางใจมากขึ้นแล้วก็พร้อมเปิดใจรับสิ่งที่แบรนด์จะนำเสนอในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการหรือว่าแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนั่นเองครับและโดยส่วนมากนะครับคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับธุรกิจที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์เรื่องของความเชี่ยวชาญหรือว่าการเป็นผู้นำทางความคิดในอุตสาหกรรมนั้นๆเช่นธุรกิจด้านบริการแบบเอเจนซี่การตลาดบริษัทบัญชีคลินิกความงามหรือว่าฟิตเนสอะไรประมาณนี้ธุรกิจประเภทที่2ก็คือธุรกิจประเภทแบบเทคโนโลยีที่ต้องการแบบอธิบายเครื่องมือซอฟต์แวร์หรือว่าโซลูชันต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจมากขึ้นรวมถึงธุรกิจที่เป็นแบบแบรนด์ที่ขายสินค้าที่ต้องอาศัยความเข้าใจสูงอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินการลงทุนอะไรเงี้ยครับก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เหมาะกับการทำคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าคอนเทนต์ให้ความรู้แล้วก็คอนเทนต์สาธิตความเชี่ยวชาญเนี่ยมันแบ่งย่อยออกเป็นอีกกี่ประเภทหลักๆละกันซึ่งในการแบ่งเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการตลาดแล้วก็ลักษณะของกลุ่มเป้าหมายนะแต่ที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆเนี่ยจะแบ่งได้4ประเภทหลักๆอย่างแรกก็คือคอนเทนต์ที่เป็นเชิงให้ความรู้แล้วก็สอนวิธีทำเป็นคอนเทนต์ประเภท how to ต่างๆที่เราจะเห็นกันแบบเป็นบทความเป็นวิดีโอในการสาธิตหรือว่าเป็นโพสต์โซเชียลมีเดียที่สอนเทคนิคต่างๆเฉพาะด้านนะครับเป็นคอนเทนต์ประเภทที่สามารถสร้างความไว้วางใจได้ดีแล้วก็แสดงให้เห็นว่าแบรนด์เนี่ยเข้าใจในเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งก็เลยนำมาสาธิตให้ดูหรือว่าสอนได้นั่นเองนะครับตัวอย่างหัวข้อก็อย่างเช่น5คอนเทนต์เขียนบทความ SEO ให้ติดหน้าแรกหรือว่าเทคนิคการเลือกเซรั่มให้เหมาะกับสภาพผิวลักษณะคอนเทนต์ประมาณนี้แหละครับคือคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เชิง how to อย่างที่2ก็คือคอนเทนต์เชิงวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอกรณีศึกษาต่างๆครับจะเป็นการเน้นการเสนอข้อมูลเชิงลึกพร้อมการวิเคราะห์สถานการณ์จริงหรือว่ากรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จเพื่อแสดงให้เห็นว่าวิธีคิดเป็นอย่างไรแล้วก็แนวทางการทำงานของแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงตัวอย่างเช่นนะครับกรณีศึกษาเคสรวมหนี้นายกจากติดลบจนสู่จบหนี้หรือว่าคอนเทนต์ประเภทวิเคราะห์สาเหตุที่สกินแคร์ไทยได้รับความนิยมมากขึ้นอะไรเงี้ยจะเป็นคอนเทนต์ประเภทที่นำข้อมูลเชิงลึกมาอธิบายพร้อมกับวิเคราะห์สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของแบรนด์นั่นเองก็เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ได้มากขึ้นคอนเทนต์ประเภทที่3ก็คือคอนเทนต์ในเชิงของการแก้ปัญหาหรือว่านำเสนอเครื่องมือบางอย่างคอนเทนต์ประเภทนี้ครับมันจะเหมาะกับธุรกิจที่เขาต้องการนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคโดยใช้ความรู้ที่เขามีหรือว่าเครื่องมือเฉพาะบางอย่างเราน่าจะเคยเห็นแบบแชร์เทมเพลตคอนเทนต์แพลนรายเดือนหรือว่า Facebook Photo Size 2025อะไรเงี้ยหรือว่าขั้นตอนการใช้ AI Automation ช่วยทำงานเร็วขึ้น2เท่าคอนเทนต์พวกนี้เขาก็จะนำknow how ที่เขารู้หรือว่าเทมเพลตบางอย่างที่เขามีของแบรนด์เนี่ยนำมาเผยแพร่แล้วก็นำเสนอให้คนเนี่ยเอาไปใช้หรือว่าลองเอาไปใช้แก้ปัญหาดูนะครับส่วนประเภทที่4เนี่ยก็คือคอนเทนต์ที่เป็นเรียกว่าเป็นเชิงภาวะผู้นำทางความคิดแล้วกันมันจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างอิทธิพลทางความคิดให้กับแบรนด์หรือว่าบุคคลเองโดยที่จะเป็นการแชร์มุมมองเชิงลึกแชร์ประสบการณ์หรือว่าแนวคิดใหม่ๆที่สะท้อนความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมหรือว่าเป็นการเซตเทรนด์บางอย่างให้กับวงการนั่นเองนะครับตัวอย่างหัวข้อนะอย่างเช่น
ทำไมแบรนด์ต้องใช้ content strategy มากกว่าแค่การโพสต์อันเนี้ยก็จะเป็นเชิงว่าตัวแบรนด์เนี่ยอยากเล่าว่าที่ทำอยู่หรือว่าที่ใครกำลังทำเนี่ยอาจจะยังไม่เวิร์กลองทำแบบเขาสิอะไรประมาณนี้หรือว่าอย่างเช่นแนวโน้มและเทรนด์ความงามในปี 2026 คอนเทนต์ประเภทเนี้ยก็เป็นการพยายามที่จะเซตว่าเขาคือผู้นำหรือว่าผู้ที่ก้าวทันเทคโนโลยีก้าวทันเทรนด์บางอย่างแล้วก็อยากจะนำเสนอให้กับคนอื่นนั่นเองครับทีนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นข้อดีรวมถึงข้อจำกัดบางอย่างของการที่เราจะทำคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้หรือว่าสาธิตความเชี่ยวชาญละกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้แมทกับทุกธุรกิจหรือว่าทุกเป้าหมายทางการตลาดเนาะเรามาดูจุดเด่นกันก่อนอย่างแรกเลยก็คือมันสร้างความไว้วางใจให้คนเห็นว่าแบรนด์เนี่ยรู้จริงแล้วก็เชื่อถือได้อย่างที่2คือมันจะช่วยดึงดูดกลุ่มเป้าหมายที่แบบมีคุณภาพสูงที่เขามีความสนใจตรงกับสินค้าหรือว่าบริการนั่นเองอย่างที่3ก็คือมันมีคุณค่าระยะยาวในเชิงแบบว่ามันจะไม่ตกกระแสหรือว่าที่เราเรียกว่า evergreen content นั่นเองซึ่งผมเคยทำ EP เกี่ยวกับ evergreen content ไปแล้วก็กลับไปย้อนฟังกันได้นะครับอย่างที่4ก็คือการช่วยเสริมภาพลักษณ์ของการเป็นผู้นำทางความคิดเนาะมันจะสร้างอิทธิพลแล้วก็สร้างจุดยืนในอุตสาหกรรมยิ่งโดดเด่นยิ่งน่าเชื่อถือหรือว่ามีความน่าไว้วางใจมากเท่าไหร่ก็จะดูมีอิทธิพลในการพูดในการนำเสนออะไรบางอย่างมากขึ้นนั่นเองทีนี้เรามาดูข้อจำกัดกันบ้างว่ามันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือมันใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรมากๆในการค้นคว้าแล้วก็ในการผลิตคอนเทนต์ประเภทนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะต้องมีการรีเสิร์ชมีการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆแล้วก็สร้างสรรค์ออกมากว่าจะเป็นคอนเทนต์ได้เนาะอย่างที่2ก็คือตัวแบรนด์เนี่ยต้องมีความรู้จริงถึงจะสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพขนาดนี้ได้ก็คือถ้าเกิดเราเล่นกับความแบบไม่ถูกต้องของข้อมูลความคลาดเคลื่อนของข้อมูลน่ะพอเสียทีนึงอ่ะมันก็เสียไปเลยนะเพราะฉะนั้นการเป็นที่รู้จริงหรือการเป็นคนที่รู้จริงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่างที่3ก็คือมันวัดผลได้ยากกว่าคอนเทนต์แบบโปรโมชั่นหรือคอนเทนต์แบบขายตรงคอนเทนต์ประเภทนำเสนอการขายบางอย่างเพราะว่าคอนเทนต์ประเภทนั้นเนี่ยเรารู้ดีว่าเราติดแทร็กเพื่อติดตามได้ว่ามีลีดเกิดขึ้นเท่าไหร่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ยังไงแต่ไอสิ่งเนี้ยมันเน้นไปที่การให้ความรู้เป็นเน้นไปที่การสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อใจเนาะมันก็วัดออกมาเป็นตัวเลขได้ยากเหมือนกันข้อจำกัดอย่างสุดท้ายเลยก็คือมันจำเป็นที่จะต้องรักษามาตรฐานความถูกต้องแล้วก็อัปเดตข้อมูลอยู่เสมอครับในวันนี้มันอาจจะถูกต้องแล้วก็ถูกต้องที่สุดแต่ว่าในวันข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้คนที่ทำคอนเทนต์ประเภทนี้หรือว่าแบรนด์ที่ทำคอนเทนต์ประเภทนี้อยู่เนี่ยก็ต้องรักษามาตรฐานตรงนี้รวมถึงอัปเดตให้มันทันสมัยอยู่เรื่อยๆให้มันเป็นปัจจุบันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยสรุปเลยเนี่ยคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้หรือว่าคอนเทนต์ที่สาธิตความเชี่ยวชาญบางอย่างของแบรนด์เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นรากฐานสำคัญอย่างหนึ่งของการตลาดนะที่มุ่งเน้นไปที่การให้คุณค่าแล้วก็ความจริงใจมากกว่าการขายตรงเนาะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยกับการนำเสนอการขายสินค้าหรือว่าบริการแต่ว่าในแง่ของการทำคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้เนี่ยถ้าแบรนด์สามารถสื่อสารได้แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นได้ดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ว่าจะสร้างยอดขายในระยะยาวได้ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังสร้างความไว้วางใจแล้วก็ความสัมพันธ์ในระยะยาวกับลูกค้าได้อีกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่ามันก็ต้องพิจารณาด้วยว่าคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยเหมาะกับธุรกิจของเราไหมหรือว่าเหมาะกับเป้าหมายทางการตลาดของเราไหมก็ลองพิจารณากันดูได้แล้วก็นำไปใช้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันใครอยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ